ทราบข่าวว่าเป็นโรคต่อมลูกหมากใช่ไหมครับต่อมลูกหมากโตครับต่อมลูกหมากโตเป็นมานานเท่าไหร่แล้วครับก็ประมาณ11 ปีเป็นปีอาการครั้งแรกเนี่ยมันเยี่ยวกระปิดกระปอยโรคต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นนะครับพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหามีการฉี่กระปิดกระปอยปวดฉี่ออกไปฉี่พอเป็นปุ๊บก็ไหลมานิดเดียวนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดเราได้กินทานอาหารเสริมโทเมซิงของเราเข้าไปภายเพียง3 วันเท่านั้นนะครับต่อมลูกหมากของเราที่เริ่มฉี่ขัดเราก็จะฉี่สะดวกยิ่งขึ้นนะครับด้วยสารสกัดสมุนไพรเราหลายๆตัวที่ผสมผสานกันไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศนะครับสารสกัดจากชาเขียวนะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวที่เราผสมผสานกันจนกลายเป็นโทเมซิงทุกอย่างที่มันเคยปวดเคยทรมานนี่มันรู้สึกว่ามันหายไปแล้วคือความเป็นไทยกลับมาอีกครั้ง ใช่ครับดีใจครับอายุ70แล้วครับ